สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาวันนี้มาหลังจากที่เราอันบล็อกไอตัวเกมที่เราเรียกว่า Viticulture ไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมาอันบล็อกเกมที่เราเรียกว่า Tuscany ซึ่งเป็น expansion ของ Viticulture นะครับก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการต่อยอดของการทำไวน์ในครั้งที่แล้วนะครับซึ่งไอตัวนี้มันเขียนว่า Viticulture is required to play ตัวนี้ด้วยนะฮะซึ่งมันน่าจะมีเนี่ยครับ Viticulture is required to play แปลว่ามันต้องใช้ไออุปกรณ์จาก Viticulture ตัวนั้นในการ play นะครับซึ่ง Tuscany นี้ก็มันก็จะเล่นได้ตั้งแต่1ถึง6คนก็ซึ่งว่ามันสามารถเล่นโซโล่ได้ด้วยนะครับก็24ขวบขึ้นไปแล้วก็60ถึง120นาทีซึ่งนานกว่า Viticulture ที่เราที่เรารีวิวกันไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับวันนี้เป็นรูปกล่องนะครับ Tuscany กล่องหนาใหญ่นะครับที่มันมี Tuscany เป็นเวอร์ชันที่เป็น Essential Edition แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็นตัวเวอร์ชันเต็มของมันนะครับและด้านหลังเราก็จะเป็นนี่นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรานี่แกะกันเลยดีกว่านะครับมาแล้วเราก็จะมาแกะ Tuscany กันนะครับก็ไหนๆก็ไหนๆมาแกะขึ้นมาเลย Tuscany โอเคเปิดมาปุ๊บก็จะเจอรูบุ๊กของ Tuscany นะฮะแน่นอน please read this before opening any expansion component นะครับอ่านเป็นก่อนนะครับที่จะดูอันอื่นนี่เราก็มาดูว่ามีอะไรบ้างก็จะเป็นอันคอร์ที่ Tuscany มีอะไรบ้างนะครับ Overview อัปเดตอะไรมี Property มี Mana Papa Advanced Visitor ขึ้นมานะครับ Patronage New Visitor Extend Board นะครับ Extend Board Special Worker ขึ้นมามี Structure มี Farm Mafia ด้วยครับอันนี้โอ้ Mafia Arboricultureนะครับ Formaggio Viticulture Automa แล้วก็ Grocery อันนี้ก็เป็นโลบุ๊กนะครับน่าจะเท่าเดิมมั้ง20หน้า24หน้าหนากว่าเดิมแน่นอนก็จะมีรู Summary นะครับของอันนี้ Viticulture ส่วนนี้ของ Tuscany นะครับก็จะมี Viticulture รู Reference แล้วก็ Tuscany ต่อไปนี่ก็จะมีตัวเราจะมาดูทีละอันเลยดีกว่าฮะมี18 property field อันนี้ก็เพิ่มนะครับเพิ่มของแต่ละ player 6 อันนะครับมีฟิลนี้เพิ่มไปนะครับอันนี้ฟิลนี้แล้วก็จะมีอันเล็กด้วยนะครับอีก6 อันนี่ก็จะมีให้ดูกันชัดๆหน้าเหมือนกัน2หน้าหลังนะครับแต่นี้หน้าหลังไม่เหมือนกันนะจ๊ะต่อไปมันมีตัวไว้ไว้เขียนสกอร์ด้วยฮะอันนี้ก็จะเป็น property tile 18 อันนี่ property tile 18 อันนะครับเป็น punch board นะครับก็2มิลปกตินะครับ punch board เราก็จะมีตัวบอร์ดที่ใหญ่ขึ้นนะครับเป็น3ทบนี่ครับใหญ่เลยทีเดียวเป็น3 ทบ 1 2 3 4 5 6อะครับเป็น3 ทบ
ครับนี่เห็นว่ามันใหญ่นะครับแล้วก็จะมีการ์ดต่างๆมาด้วยมีนี่แน่นอนนะมาม่าป้าป้าการ์ดเหมือนเดิมนี่ครับมาม่าป้าป้าการ์ดเยอะฮะขนาดมาม่าการ์ดนะมีให้ใส่ด้วยมีเป็นช่องให้ใส่เลยฮะเดี๋ยวผมเอาไว้ดูฮะมาบอกกาการ์ดจบเป็น1 อันอันนี้ก็อัตโตมาเหมือนเดิมอัตโตมาการ์ดจะมีอัตโตมาการ์ดแล้วก็เป็นอัตโตมา normal นะครับอัตโตมาการ์ดตั้งแต่1จนถึง24เหมือนเดิมมี Patronage เป็นการ์ดเราทำสักอย่างผมพอดีผมยังไม่อ่านนะทำอะไรสักอย่าง Patronage การ์ด Secret Go โอเคเป็น1 อันนะครับเป็นอาหารเหรอฮะเนี่ยมีมักกะโรนีหอมเหมือนกับมะเขือเทศชีสวาแก้วนะวายโบรองเท้าก่อนน่าจะเป็นค้าทำก่ออะไรบางอย่างนะครับอันนี้คือ Certifyคือมันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาพอสมควรเลยนะเนี่ยมาดูก็ได้ฮะ Verify มันคืออะไร When you pay farmer on the board you may gain 1 bonus น่าจะเป็นเกี่ยวเรื่องของการ์ดที่เราจับมาเพื่อทำอะไรบางอย่างนะครับเอาไว้เขียนได้ด้วยเหรอเนี่ยฮะเป็นการ์ดจับมาเพื่อทำอะไรสักอย่างแน่นอนก็จะมีมีโป้โอ้ดูสวยขึ้นฮะเป็นมีโป้รูปเลยเป็น Special Worker ฮะเป็น Special Worker แบบนี้เลยนะครับเอาแกะดูสักอันหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะมันมีเสื้อ Worker ต่างกันด้วยอ่ะเนี่ยเป็นเสื้อเหมือนกัน
นะครับเป็นเซต6 player ครับแต่6สีแต่ว่าคราวนี้มันจะมีไม่เหมือนกันอย่างเช่นตัวนี้สีน้ำเงินของอันนี้นะครับเรามาดูเสื้อสีเงินตัวนี้กันตัวนี้เป็นไทฮะตัวนี้เป็นเอียมฮะเห็นใช่ไหมเอามาดูตัวอื่นเป็นเหมือนกับนี่ส่งจดหมายเดี๋ยวแกะสีฟ้าต่างๆมาให้เห็นกันชัดๆเลยเพราะนั้นผมเข้าใจว่าไอตัวไอ Certify อันนั้นเมื่อกี้เป็น11 reference นี่มันจะมีแบบนี้ต่างกันทั้งหมด11แบบนะครับนี่ไงเห็นแล้วเนี่ยครับมันจะมีเนี่ยใส่เอียเป็นฟาร์มเมอร์ถ้าเกิดเป็นแบบมีไทป์เป็นมาฟิโอโซถ้าเกิดเป็นแบบนี้เป็นเมอร์ชานแบบนี้เป็นเชฟนะครับแบบนี้เป็นอินคีเปอร์ผู้ดูแลโปรเฟสเซอร์มีหนวดโซดาโต้เป็นเหมือนทหารโพติโก้วันนี้นี่เป็นออราเคิลเป็น Traveler เป็น Messenger นี่หมด11อันนะฮะเนี่ยครับ11อย่างก็ทั้งหมดในนี้66อันว่ากันไปอีกการหนึ่งก็จะเป็นดาวมีเปิลดาวอันนี้เป็น Influence Token ครับมีทั้งหมด6เป็นรูปดาว Influence Token นะครับอันนี้Abolic Culture ฮะมันก็จะมีเป็น Moral Token ครับ18 Arbor Card 4 Visitor 18 Arbor Card เนี่ย4 Visitor อันนี้4 Visitor 4 อันนะครับแล้วก็18 Arbor Card ก็จะเป็นต้นไม้ต่างๆ Apple Tree Tomato Tree Olive Tree นะครับก็ใส่ไว้ในนี้คือส่วนที่เหลือจะเป็นพวก Structure Card นะครับเป็นพวกการทำวายและอื่นๆนะครับจะดูสินี่ก็จะเป็นห้องต่างๆนะครับมี structure 1 อย่างอ้าวเฮ้ยแสดงว่าผิดด้านฮะเมื่อกี้นี่ใช่ผิดด้านเมื่อกี้หายเลยตูPlaza Fountain Dissemble Clinic นะอันนี้เป็น structure ต่างๆแน่นอนก็จะมีเกี่ยวเรื่องของ Kirk Aqueduct Wine Press Wine Bar นะครับ Cafe Distribution อื่นๆนี้ก็มันก็จะเป็นอันนี้อื่นก็จะมี Advanced Visitor ฮะAdvanced Visitor นะครับเนี่ยเป็น Advanced
ชาร์จต่างๆแล้วก็เป็นเกี่ยวเรื่องของ New Visitor ที่เพิ่มเข้ามาใน Tuscany นะครับเยอะมากครับส่วนที่เพิ่มมาส่วนสุดท้ายแน่นอนมีอีกแล้วไอตัว White Glass ตัวนี้แล้วก็ Formaggio นะครับก็จะมีเกี่ยวเรื่อง Cow Token มีชีสมีชีสเซล่าอันนี้ชีสเซล่าก็ไอตัวนี้มันดีอย่างตรงที่นี่มันเป็นแบบนี้เลยฮะเป็นเอาไว้ใส่ว่าใส่อะไรอย่างเช่นอันนี้อัปเดตแพ็คมีอะไรบ้างตัวนี้เป็นลีลาตัวนี้เป็นจริงๆอาจจะมืดนิดนึงเนี่ยฮะก็มันก็จะเป็นช่องให้เราใส่เลยว่าใส่อะไรบ้างอย่างเช่นตัวนี้ Special Worker ใส่นี่หมดเลยนะครับมันจะมี11 Special Reference Card ก็คือตัวนี้มันก็จะใส่ร่วมกันอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของมาเฟียการ์ดกับพัฒนาการแล้วก็อโรมานะครับเราก็ใส่นี่หมดเลยอันนี้มาม่าป้าอยู่ตรงนี้ออโตมาอยู่นี้ไอตัวนี้ก็จะเป็นฟอร์เมอร์อยู่ตรงนี้ตัวนี้เฟรนโทเค็นอยู่ตรงนี้ตัวนี้ที่เป็น Agriculture Card แล้วก็หัวใจอยู่ตรงนี้ตัวนี้เป็น New Visitor อยู่ตรงนี้ตัวนี้ที่เป็น Advanced Visitor อยู่นี่อันนี้ที่เป็น Structure New ใหม่อยู่นี่ไอตัวนี้อยู่นี่นะครับคือหนึ่งก็จะมีไอพวกนี้ที่ต้องอันบล็อกมาจะมี property ในด้านคอยตัวนี้ก็คือถ้าเรามีก็ใส่ไปเลยงั้นไหนๆก็ไหนผมก็ไอตัว property มาเลยละกันนี่ตัวอัปเดตไทยครับใส่ไว้ในนี้อันนี้ property ฮะมีทั้งหมด18อ๋อเหรอใช่ไหมใช่ครับมี18อันแล้วก็มีอัปเดตไทย2แล้วก็นี่เป็นตัวเพย์บอร์ดนะครับแล้วก็มีตัวนี้แล้วก็ตัวรูกล่องเต็มฮะกล่องวิดีเขากล่องวิดีเขาจะยังไม่เต็มกล่องทัสคานีเต็มนี่ทัสคานีนะครับเป็นยังไงบ้างครับทัสคานีก็ไอตัวนี้เพิ่มมาจาก Viticulture ค่อนข้างเยอะนะครับด้วยคอมโพเนนต์ที่มันมีเพิ่มขึ้นอีกเยอะแล้วก็ออกแบบในเรื่องของการเก็บมาในเรื่องของ structure เก็บมาได้ค่อนข้างดีนะครับก็ยังไงก็ตามวันนี้ผมขอแค่นี้ก่อนถ้าเกิดเนี่ยชอบฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับยังไงก็ไว้ติดตามผมในคลิปหน้านะครับไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอให้มีความสุขในการเล่นกับบอร์ดเกมครับสวัสดีครับ